So here's me and Emma. We've finally made it to Bangkok. It is the Songkran festival, and we're wet, absolutely drenched. All we've done is walk down the street, and we've had buckets of water and water guns, all sorts chucked at us. Anyway, we're in I don't even know what park this is. We're in a park next to somewhere. You come the other way, so yeah, heaving. Going to show you these statues, big Songkran statues. There's a guy with a kid with a big water gun. This looks like a party in the park. We've got camera crew in there. Don't really know what they're waiting for, what they're watching. ครับผมก็ติวีรพลบุญโลนะครับพวกเราทั้งสองคนจะเป็นพิธีกรภาคสนามตลอดในช่วงนี้เลยนะครับใช่แล้ว And also a warm welcome to our international friends to Mahan Songkran World Water Festival 2025. Yes, for today is the day 4 of this festival. So very welcome everyone to enjoy this festival because of we have a lot of activities such as, for example, right here that you have a water gun. A very cutie water gun right here. So if you want to play water splashing, we have the area provided for you on the back of the event, which is the EDM zone. Wow! Yeah. And we also have a lot of zones such as, for example, if you need like some drinks, some coffee, or some Thai food, that we also have a food for you. So for our Thai food that came from 5 regions of Thailand. โอ้เรียกได้ว่าครบจบมากๆเลยนะครับกับงานมหาสงกรานต์ของเราถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะทานอาหารนะครับก็สามารถไปได้ที่บริเวณด้านหลังของบริเวณงานของเรานะครับจะเป็นในรูปของโค
โค้งเลยนี่ร้านอาหารเยอะแยะมากๆและสำหรับใครที่อยากเล่นน้ำนะครับก็สามารถไปได้ที่บริเวณนั้นเช่นเดียวกันจะมีนะครับเรียกได้ว่าถังน้ำขนาดยักษ์4 ถังเลยเรียกได้ว่าเป็นโซนของถังน้ำล้นนั่นเองใครที่สนใจก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้นะคะซึ่งสำหรับในวันนี้เอาจริงเมื่อสักครู่เราเดินผ่านตรงเป็นโซนด้านหน้าเขาก็จะนำตรงใยแมงมุมนี่แหละไปแขวนเอาไว้รอบๆงานมงคลค่ะแล้วก็ไปกันต่อที่ภาคที่2วันนี้ภาคเหนือเอาสถาปัตยกรรมอย่างวัดโลกโมรีจากจังหวัดเชียงใหม่ยกเอามาให้แล้วที่นี่นะคะสามารถมาถ่ายภาพสวยๆเหมือนแบบตอนนี้กันได้เลยแล้วก็มาทำสาธิตมาดูการสาธิตการทำกาแฟจากน่านกันได้นะคะเอลรามิก้าคอฟฟี่ค่ะเรามีมาเสิร์ฟให้ได้ลองชิมกันด้วยกับหนึ่งในกาแฟที่ดีที่สุดในเมืองไทยค่ะแล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปการทำตุงไส้หมูแล้วก็ตุงดอกบักด้วยอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองมาทำกันได้เพราะว่าตุงของภาคเหนือเนี่ยก็จะ